ประเทศไทยเป็นของเราครับว่าหน้าตาประเทศไทยเป็นของกูไอ้สันดานเจ้าด้วยแม่ไอ้ควายประเทศไทยเป็นของไทยแหละกัมพูชาเป็นของกัมพูชาแหละคนไทยสันดานเจ้าไอ้นี่มันตามตะไคร้เนี่ยด้วยแม่ปะไก่อย่าเลยกรอบดิมาThơ ấy lên Áp ơi, thơ ấy nè